ไม่เอาอะไรมาดูกระดาษอะไรกระดาษทิชชู่อ่ะกระดาษทิชชู่ ทำไมอ่ะ เอามาหรือเปล่า เอามาอยู่ในรถเหรอ อยู่ในห้องน้ำอยู่ตรงไหนคะ อะไรอ่ะ พี่เรียกเธอแล้วเธอไม่ได้ยินเธอเดินเข้าไปในห้องน้ำเมื่อกี้ ทำไมอ่ะ เธออยู่ในห้องน้ำใช่ไหมเมื่อกี้ ไม่รู้ไม่เข้าไปเลย พ่อไม่ได้ไปห้องน้ำพ่อไปเอากระดาษแม่แล้วตอนนี้แม่จะเอาอะไรเอากระดาษเนี่ยกำลังไปเอาอยู่แล้วตามตัวตามที่จะเอาอะไรไม่เขาสั่งปูปลาร้าใช่ไหมใช่จะให้พ่อมาช่วยไงแล้วแม่